ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็จะมาเล่นเกมกันในหน้าฟรีไฟในโหมดทะเลทรายตอนนี้ก็เข้าเกมกันมาแล้วก็สู้ที่ไหนไม่รู้เนี่ยลืมเลยก็ไม่ค่อยเล่นโหมดนี้บ่อยนะก็ลืมมั่งนะก็เดี๋ยวเราจะไม่พูดเยอะนะเจ็บคอขึ้นในช้าเลยข้างหน้ามี2 ตัวนะข้างหน้ามี2 ตัวไอ้เสื้อขาวมันทำอะไรตรงนั้นดูต้องคิดใครรัดอยู่วะตัวมันเข้าขวาไปดิครับ3 เดือน3 เดือนโดนเป็นลับไม่โดนโอ้ยข้างหลังก็มาข้างหน้าก็มาไม่มีไอ้วัวด้วยวันนี้ล้มไปแล้วครับเพื่อนมันอยู่ข้างล่างจุดมือปากขึ้นบนเลยทุกคนขึ้นบนทุกคนเอาเพื่อนเราแตกเป็นหนึ่งนะทุกคนขึ้นบนทั้งหมดถ้าแพ้เดี๋ยวแก้มือใหม่นะเอาเลยไปออกนอกวงทำไมล่ะเสียชีวิตไปหนึ่งเดี๋ยวออกเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวออกเป็นเพื่อนย่อยยับไปดีเกมแรกก็ย่อยยับแล้วเดี๋ยวเราดูดีเกมที่2เราจะย่อยยับอีกหรือไม่น้องก็ดูการ์ตูนดีโคตรเสียงดังอ่ะเราบอกหน่อยก็ดีนะน้องเราบอกหน่อยก็ดีที่นี่ก็ไม่ถนัดเหมือนกันเลยขึ้นไปข้างบนดีกว่าขึ้นไปข้างบนมันมาแล้วอ่ะ2-3 ตัวเลยมาเป็นตี้เลยเจ็บมันจะทีเลยโคตรเจ็บเข้าไปล้มไปเลยมันทุบกันแล้วไม่ทันเลยย่อยยับเกมที่2ย่อยยับแล้วไปดูเกมที่3มันจะย่อยยับอีกหรือไม่ซื้อ2 ฟองมั่งฝ่ารอบนี้สู้ที่พีระมิดหรอมันมีฟ้ามันไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่าหรือว่ามันเห็นแน่นอนมันเห็นแล้วตอนนี้โอ้ยเพื่อนมาแล้วข้างหลังเพื่อนใช้ MB40 กับMB41เดี๋ยวมันจะ2 กระโหลกนะโดนไม่ได้เนี่ยมันตั้งวอลบังมันเยอะระดับล้มไม่แน่มาดูกันว่าไอ้คนนี้มันจะรอดหรือเปล่าไม่รอดตอนนี้ล้มไปดูกันว่า1 คน vs 3 คนจะเป็นยังไง1 คนที่1 คน vs 3 คนใช้ซองยาเลยนะล้ม1นะมันเจ็บหนักมากโหหน้าก็มาหลังไม่มาไม่เหลือแหละ
รั้งนี้ซื้อ MP สูงมึงนะดูกันว่าจะชนะหรือไม่เกมที่สี่เดี๋ยวจะอ้อมไปทิ้งบนนะมีหรือเปล่าผมว่าไม่รู้กันเลยมันใช้เอดับหรือเปล่านะเหมือนจะเอดับแต่ไม่รู้ว่าใช่เปล่าเพื่อนเราก็วันนี้เพื่อนยิงล้มไปหนึ่งนะเพื่อนยิงล้มไปหนึ่งในวันนี้เอามันชุบกันมาแล้วว่ะกระโดดไปชุบมันใช้เอดับมันใช้เอดับนะแต่เพื่อนล้มรัวๆเลยก็ขอจบคลิปอย่างนี้มีติดตามช่อง WANTV ด้วย